อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายต่อการเก็บขี้เถ้านะคะก็ซื้อเครื่องดูดฝุ่นไปเลยจ้านี่เป็นเครื่องดูดฝุ่นสำหรับดูดขี้เถ้าโดยเฉพาะนะคะจะมีฟิลเตอร์ถึง2ชั้นนะคะจะไม่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปนะเราไม่สามารถใช้เครื่องดูดฝุ่นทั่วไปในการดูดขี้เถ้าได้นะมันอาจจะพังได้ลักษณะเครื่องดูดฝุ่นนะคะก็จะไม่มีหัวเหมือนเครื่องดูดฝุ่นปกตินะอย่างเช่นถ้าเราไปเจอเศษไม้ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ดูดไม่ได้ดูดได้แค่ขี้เถ้าจริงๆเลยที่เป็นผงเล็กๆนะคะเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยนะคะไม่เคยเห็นมาก่อนความสะดวกก็คือเราไม่ต้องมาเก็บกวาดให้ฝุ่นฟุ้งเหมือนคลิปแรกนะคะแต่เราก็ต้องทยอยเอาไปทิ้งบ่อยๆนะถอดตัวบนออกนะคะแล้วก็ถือไปแบบนี้เลยแล้วดึงฟิลเตอร์นะคะแล้วก็เคาะลงเลยถังขยะสีเขียวนะคะถังขยะชีวภาพนะคะ